จะมาถ่ายวิดีโอให้อาหารแมวอันนี้อยู่ในครัวเนาะในครัวตามบ้านนอกเนาะมันก็จะรกหน่อยเก็บข้าวของเอาไว้ในนี้หมดแมวก็จะมีอยู่นี่นะ1 ตัว2 ตัวแต่แมวชุดนี้ไม่ชอบให้คนจับนะแม่เขาพาไปคลอดในป่าเนาะเขาก็เลยไม่ให้คนจับเขาตัวนี้ตัวแม่นู่นอีกตัวหนึ่งแอบอยู่แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด6-7 ตัวนะแมวบ้านนี้อีกตัวสีดำตัวอื่นไม่รู้จักชื่อเลยรู้จักชื่อตัวสีดำตัวเดียวชื่อเจ้าทอมเจ้าแมวน้อยมีอยู่ตัวหนึ่งตัวไหนอะตัวนี้หรอมั้งตัวสีเหลืองเนี่ยเขาตกลงมาแล้วเขาไม่ตายนะตกจากหลังตู้อะสูงๆอะเขาก็เลยเดินแบบเสียเส้นอะแบบเส้นไม่ค่อยดีบางทีเขาเดินเขาจะกระดึกห่างกระดกกระตุกนี่แหละของอะไรเสียๆก็อยู่ในครัวนะเนาะพ่อไม่ยอมไปทิ้งเลยค่ะเดี๋ยวไปถ่ายเจ้าทอมให้ดูตัวนึงยังมีอีก มีทั้งหมดกี่ตัวนับเอาเองแล้วลืมอยู่ไหนไม่รู้พอเปิดทีวีก็คือเจ้าทอมของเรานะตัวนี้เป็นคนละข้อกับคนอื่นเขาเอามารวมกันและนี่ก็คือหมาของบ้านเราชื่อเจ้าปลาทูค่ะนอนกู้ไปไหนเนี่ยเจ้าปลาทูแล้วก็ครับแล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้ในนี้ใช่ปะส่วนตัวนี้ก็หมาบ้านไข่ไม่รู้อ่ะเขามาวันเนี้ยเห็นเขาวันเนี้ยเนาะเขาไม่สบายอ่ะเขาไม่อยู่ตรงต้นยีปีอ่ะก็เลยพ่อสงสารก็เลยเอาข้าวให้กินแล้วก็เอาย้ายเขาเนาะเขาก็เลยพอเดินได้หน่อยเดี๋ยวเห็นต้องให้ยาเขากินอีกรอบหนึ่งตาเขานะกลัวมองไม่เห็นอ่ะมันแฉะหมดเลยอ่ะน่าสงสารหมาใครก็ไม่รู้สงสัยเขาเอามาปล่อยแล้วมันก็เดินโซซัสโซเซมาเพราะว่าแถวนี้ไม่มีคนเคยเห็นหมาตัวนี้เลยวันนี้เราก็ถ่ายคลิปหมาแมวให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูตุ๊กตา ที่ลงจอดรถพี่สาวก็จะมืดๆหน่อยเนาะมองไม่ค่อยเห็นเลยย้อนแสงนี่ต้องถ่ายแนวนี้นะวันๆก็จะนั่งอยู่นอนอยู่ที่เปยวนนี่แหละเปยนี้ซื้อตอนไปเข้าพนมรุ้งส่วนเปยนี้เก่ามากแล้วจะว่าอันนี้เก่าอันนู้นยิ่งโบราณเนี่ยเลยขาดหมดแล้วดูดิต้นผักหวานที่บ้านไม่มีใครกินนะผักหวานบ้านมันอยู่มานานแล้วอะแต่มันไม่มีฝนนะมันก็เลยไม่งามแล้วก็ต้นดอกปีบนี้ขุดต้นใหญ่เขาไปแล้วเนาะเขาน่าจะเกิดเพราะรากอะเสียดายเอามาปลูกไว้ยังไม่ออกดอกสักทีตายหมดนุ่งจะต้นเป็นคนอยากให้รอบบ้านมีแต่ดอกปีบอะมันสวยแล้วก็หอมแค่นี้นะสำหรับคลิปวันนี้อันนั้นก็ใบเตยของบ้านเพื่อนบ้านกับต้นมะกรูดขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ